ครับสวัสดีทุกคนผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคกหินแหน่ครับนาโคกหินแหน่ได้เอานกเจ้าหลิวเฟืองมาซ้อมให้อาจารย์ที่อุตรดิตถ์นะครับผมเขาบอกว่าอยากชมคลิปเสียงหน่อยก็มีวันนี้ก็มีโอกาสได้ลงคลิปหน่อยครับไม่เป็นไรครับแต่ขอได้ยินเสียงอยู่ครับผมเข้าร่วมอยู่แต่สภาพอากาศก็ไม่ให้นะครับผมตอนนี้มันแดดร้อนมากครับวันนี้เอาเจ้าหลิวเฟืองมาก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับวิดีโอนี้นาโคกแห่ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ